คนวันนี้นะคะที่จะมาแชร์ประสบการณ์ช่องถูกบล็อกนะคะแล้วก็มีคำเตือนว่าและช่องของคุณอ่ะจะถูกปิดภายใน7วันใจเต้นตึกฮัตตี้เนี่ยสามารถกู้ช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยภายใน6ชั่วโมงนะคะหมดเงินหลักแสนนะคะทุกคนฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะสุดระทึกใจนะใจเต้นตึกสามารถทำให้เขาที่เนี่ยระทึกใจได้ในรอบหลายปีนะคะทุกคนย้อนกลับไปเมื่อวีคก่อนค่ะอยู่ดีๆแคตตี้ก็เกิดเหตุเข้า YouTube ตัวเองนะคะจะไปอัปโหลดคลิปอยู่ดีมันขึ้นมาว่าเราอ่ะไม่สามารถอัปโหลดคลิปได้ช่องถูกบล็อกนะคะแล้วก็มีคำเตือนว่าและช่องของคุณอ่ะจะถูกปิดภายใน7วันและทุกคลิปในช่องนะคะจะถูก remove ออกหมดเลยค่ะคือความรู้สึกตอนนั้นแบบเฮ้ยใจแป้วคือ OMG มากทุกคนกว่าจะได้แต่ละคลิปอะใช้ทั้งแรงกายแรงใจทั้งแบบทั้งมีเมมโมรีทั้งประสบการณ์ที่เราเดินทางไปหลายๆที่ต่างๆใช้ทั้งทุนทรัพย์ค่าตัดคลิปการคิดคอนเทนต์ใดๆที่จะมาแชร์ประสบการณ์ทางด้านธุรกิจต่างๆให้เพื่อนๆใน YouTube ฟังอะในหัวตอนนั้นที่คิดก็คือเราต้องจบเรื่องเนี้ยในคืนเนี้ยไม่อย่างนั้นอะคืนเนี้ยนอนไม่หลับแน่ๆทุกคนเหตุเกิดก็คือประมาณ1 ทุ่มนะคะที่ออฟฟิศของคัตตี้หลังจากนั้นก็ไม่กลับบ้านเลยค่ะนั่งหน้าคอมยิงยาวเดี๋ยวจะมาเล่านะคะว่าคัตตี้เนี่ยสามารถกู้ช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยภายใน6ชั่วโมงนะคะหมดเงินหลักแสนนะคะทุกคนเริ่มแรกสุดเลยนะคะทุกคนพอคัตตี้ได้รับคำเตือนคัตตี้ก็ไปฟิกเกอร์เอาค่ะว่าเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงจะปิดช่องเรานะคะก็ไปคนพบว่าเพราะว่าเราเนี่ยถูกสไตร์นะคะ3 สไตร์ด้วยกันซึ่งมันเป็น policy ของ YouTube นะคะว่าถ้า account ไหนโดนสไตร์นะคะครบ 3 ครั้งนะคะช่องจะถูกปิดนะคะทุกคนซึ่งคัตตี้ก็เลยไปกดดูว่าใครเป็นคนส่งสไตร์มาหาเรานะคะก็ทั้งหมดก็จะมาจากบริษัทเพลงนะคะซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันทั้งหมดเราก็เอาบริษัทเขาลองไปเซิร์ช Google ดูนะคะก็เป็นบริษัทใหญ่ที่แบบน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นบริษัทที่ต่างประเทศค่ะ2หลังจากนั้นนะคะคัตตี้ก็เริ่มเซิร์ชหาข้อมูลต่างๆค่ะเพื่อจะแก้ไขนะคะก็เริ่มจากเซิร์ชใน Google นะคะไปเซิร์ชมาแชร์ไว้ไหมหาไม่เจอแล้วก็ไปเจอช่องที่บอกว่าแบบถ้าคุณโดน3 สไตร์นะคะคุณมีสิทธิ์จะถูกปิดช่องได้จริงนะคะแล้วพวกวิธีแก้ต่างๆของแต่ละคนที่รีวิวที่เราเจอแนะนำว่าให้เปลี่ยนซิมโทรศัพท์สมัคร Account ใหม่ดูดคลิปเก่าๆออกมาจาก YouTube เพื่อเตรียมไปลงช่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโซลูชันคือสร้างช่องใหม่อะทุกคนบอกเลยว่าถ้าต้องสร้างช่องใหม่ค่ะที่ขอผ่านจริงๆค่ะมันเหมือนแบบเราเกิดใหม่อะกว่าช่องเราจะมาถึงวันเนี้ยที่แบบมี subscribe ประมาณเนี้ยซึ่งก็ไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับคนอื่นอะแต่เราไม่ได้เป็นคนแบบมีกระแสที่แบบเฮ้ยมาทำปุ๊บแล้วคนจะมาตามเลยมันต้องแบบผ่านมาด้วยคอนเทนต์ที่แบบให้ประโยชน์จริงๆ3คือคัตตี้ก็ยังไม่ย่อท้อนะไม่ได้กิฟต์อัพว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบปิดช่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคัตตี้ก็ไปถามคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นแบบยูทูบเบอร์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ซึ่ง2 คนนี้ก็บอกว่าแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยเหมือนกันนะคะฉะนั้นก็แคตตี้ก็เลยไปตั้ง ask นะคะใน IG Story เขียนว่าแบบมีเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบเราไหมเขาทำยังไงนะคะสุดท้ายแล้วคนที่แบบมาตอบเราอะที่เขาเจออะมันจะเป็นแบบอีกเลเวลหนึ่งอะเป็นเบสิกเลเวลอะคือโดนประมาณว่าลงคลิปแล้วไม่สามารถทำการได้รายได้จากการลงโฆษณาในคลิปได้เพราะว่าเพลงติดลิขสิทธิ์นะคะซึ่งอันนั้นมันก็จะแก้ไขได้โดยการเราก็แชร์ revenue ให้เขาหรือเรากดเปลี่ยนเพลงหรือเรา mute เพลงนะคะก็จะไม่มีอะไรแต่ว่าไอเวอร์ชันที่โดนสไตร์เนี่ยยังไม่มีใครมาตอบคัตตี้ว่าเขาโดนก็เลยกลายเป็นแบบโอเคไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลตรงนี้เราได้นะคะเราก็ต้องช่วยตัวเองต่อค่ะก็ยังไม่ลดละเลิกนะคะขวนขวายต่อไปเซิร์ชของต่างประเทศบ้างในเมื่อของคนไทยแบบยังไม่มีใครเขียนถึงเรื่องนี้นะคะก็มีไปเจอของต่างประเทศที่เขาบอกว่าถ้าเราแบบมีประสบปัญหาอะไรของเกี่ยวกับ YouTube นะให้เราไลฟ์แชทได้เพราะว่า YouTube จะมีเซอร์วิสที่สามารถแชทแบบไลฟ์แชทกับทีมงานของเขาได้นะคะที่ก็เลยเข้าไปหาในลิงก์นั้นนะคะมันก็จะมีแบบภาษาให้เลือกในการแชทเยอะมากทุกคนคัตตี้เลือกเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเขาสามารถแชทได้24 ชั่วโมงแต่ของภาษาไทยมันจะมีเวลาจำกัดว่าแบบเลยกี่โมงจะไม่สามารถแชทได้เราต้องการแบบเดี๋ยวนี้ก็เลยเริ่มแชทไปเขาก็ตอบแบบเร็วแล้วก็เฮลฟูลมากๆนะคะก็คุยกันแบบเล่าเนี่ยมันเล่าย่อๆเนาะแต่ตอนคุยกันจริงก็คือ
ยาวเหมือนกันนะคะทุกคนก็คุยแล้วก็ถามแล้วก็เล่าสิ่งที่เราเจอให้เขาฟังแบบช็อตคัทนะคะเพราะที่เชื่อว่าเขาจะเจอคนถามอะไรอย่างนี้มาแบบบ่อยแล้วนะคะเรื่องสไตร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้คำตอบว่าที่เราจะไม่ให้ช่องเราถูกปิดก็คือโซลูชันมันก็มีแค่ว่าเราต้องให้สไตร์เราลดลงไม่ให้ถึง3ซึ่งวิธีที่จะถอนสไตร์ออกนะคะก็มีแค่ทางเดียวคือเราต้องให้ copyright owner เขายื่นสไตร์มาหาเราเป็นคน retagตรงนี้ออกหรือว่าเป็นคนถอนคำร้องออกให้เรานะคะช่องเราถึงจะกลับมาแบบว่าโดนถอนตรงนี้ออกได้นะคะฉะนั้นเนี่ยโซลูชันมีทางเดียวเท่านั้นคือแคตตี้ต้องติดต่อไปทาง copyright owner คนที่เขาเป็นคนส่งสไตร์นี้มาหาแคตตี้นะคะในใจตอนนั้นพอได้รับคำตอบแล้วรู้สึกแบบใจฟูขึ้นมา1 สเต็ปว่าโอเคอย่างน้อยมันมีโซลูชันนะมันไม่ได้แบบว่าเราต้องไปสร้าง account ใหม่แบบต้องสำเร็จทุกคนคือในหัวคิดไปเลยว่าถ้าแบบเขาไม่ตอบเมลถ้าแบบว่าหายตัวไปอะไรเราจะบินไปต่างประเทศไปหาเขาที่บริษัทไปยื่นจดหมายไปคุยไปขอรับผิดในจุดที่แบบว่าเขาสไตร์มาหาเราอย่างเงี้ยทุกคนคือตอนนั้นคิดเบอร์นี้เลยว่าเราจะต้องทำยังไงได้ให้เรากู้ช่อง YouTube ของเราดีกลับมาให้ได้นะคะ6ค่ะแคตตี้ก็เริ่มนะคะร่างอีเมลนะคะหา copyright owner ซึ่งมันจะมีอีเมลตรงเนี้ย YouTube เขาจะมี provide ให้อยู่แล้วในช่องของคนที่เขาแบบเป็นชื่อบริษัทของคนที่เขาแบบยื่นสไตร์มาหาเรานะคะก็ร่างอีเมลไปนะคะดีแคลร์ความบริสุทธิ์ใจของเราก่อนว่าเราเนี่ยไม่ได้รู้ว่าเพลงที่เราใช้ในคลิปเนี่ยจะเป็นเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของเขาเนื่องจากว่าแคตตี้จ้างคนตัดคลิปและคลิปที่เขายื่นมาประมาณ10 คลิปเนี่ยมันเป็นคลิปที่แบบว่าตั้งแต่แบบ 2-3 ปีที่แล้วเป็นคลิปเที่ยวแบบตั้งแต่ยุคที่แบบยังเป็นตื้อเพลงอะไรเงี้ยจำได้ไหมคะเป็นคนตัดคลิปเก่าของเราที่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้บริการเขาแล้วซึ่งเวลาตัดเขาก็จะแจ้งเราตลอดว่าเป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เป็นเพลงที่ใช้ได้ซึ่งพอเขาแจ้งมาอย่างนั้นเราก็เลยไม่ทราบเราก็เลยดีแคลร์เรื่องตรงนี้ไปหากับ copyright owner ก็เขียนลงท้ายด้วยว่าแต่ทางนี้ทางนั้นเราก็ต้อง apologize จริงๆถึงอย่างไรที่เราไม่ทราบแต่เราก็ได้ทำผิดแล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากให้เรารับผิดชอบอะไรในสิ่งนี้เพื่อเขาจะแบบถอนคำร้องของเราเราก็ยินดีที่จะรับผิดชอบนะคะก็เมลไปเขาก็ตอบเมลกลับมาไวมากค่ะทุกคนคือแบบดีใจมากที่เขาตอบมาแบบว่าไวเพราะคัตตี้อยากจะกู้ช่องให้เร็วที่สุดเพราะว่าวันนั้นที่เกิดเหตุคือวันอังคารแล้ววันพุธคัตตี้มีนัดกับผู้ติดตาม subscriber ของคัตตี้ใช่ไหมคะว่าคัตตี้จะมาลงแชร์เรื่องคาเฟ่ EP 2ที่ไปเทสเมนูก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนมารอดูแล้วแบบอ้าวพี่คัตตี้ไม่ลงคลิปอะไรใดๆนะคะเราก็แบบทำยังไงก็ได้เราต้องลงคลิปพรุ่งนี้ให้ทันรีบคุยให้จบ7ค่ะบริษัท copyright owner อันนั้นนะคะเขาก็ตอบกลับมานะคะพร้อมเขาก็ list มาให้เราดูเลยว่าเราเนี่ยมีการใช้เพลงอะไรของเขาบ้างที่มันเป็นเพลงภายใต้ลิขสิทธิ์ของเขาบ้างนะคะแล้วก็แบบมีการแคปพวก policy การใช้เพลงของเขามาว่าจริงๆการใช้เพลงของเขามันต้องใส่เครดิตให้เขาหรืออะไรใดๆตรงนั้นนะคะว่าเราทำผิดนะคะซึ่งคัตตี้ก็มีการทักไปหาน้องคนที่ตัดคลิปให้คัตตี้สมัยก่อนนะคะแต่คัตตี้ไม่ได้โกรธนะเพราะคัตตี้ก็รู้ว่าน้องเขาไม่รู้เหมือนกันนะคะน้องเขาค่อนข้างตกใจว่าเฮ้ยจริงเหรอแบบพี่คัตตี้แบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงคือเขาไม่เคยเจอเหมือนกันเขาก็เลยแบบแคปมาให้เราดูเอาส่งลิงก์มาให้เราดูว่าเพลงที่เขาใช้ในช่องเราตอนนั้นมันเป็นเพลงที่เขาเซิร์ชมาจาก YouTube นี่แหละมันจะเป็นเหมือน Account ซึ่งเป็น Account Official ของทาง Copyright Owner เลยแล้วก็มี Facebook Page ด้วยนะคะที่เขาเขียนว่า Copyright Free Music เป็นเพลงที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีสำหรับการตัดต่อ Travel Vlog หรือว่า Vlog Personal Vlog อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะซึ่งมันขึ้นมาเป็นหัวข้ออย่างนี้น้องเขาก็เลยส่งมาให้ดูว่าเนี่ยเขาใช้เพราะว่าเขาไปเซิร์ชมาแล้วก็เอาอย่างนี้มาใช้แต่คราวนี้สิ่งที่ตรงนี้อยากให้ทุกคนฟังให้ดีนะคะสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าของช่องหรือว่าคนที่เป็นน้องๆที่ทำด้านอีดิเตอร์เป็นคนตัดคลิปเองนะคะว่าต้องดูให้ละเอียดเพราะว่าสิ่งที่น้องเขาพลาดไปคืออันนั้นเป็นชื่อคลิปถูกไหมแต่ถ้าเรากดเข้าไปตรงแคปชั่นคลิปเขาจะเขียนมันเป็นภาษาอังกฤษยาวมากประมาณเท่านี้เลยซึ่งคัตตี้ก็เข้าใจว่ามันเป็นภาษาอังกฤษด้วยน้องก็อ่านยากด้วยนะคะแล้วกว่ามันจะมาถึงเรื่อง policy ในการใช้คลิปมันผ่านอย่างอื่นมาจนมาถึงว่าการที่จะใช้เพลงในคลิปนี้ต้องกดเข้าไปดู condition ในลิงก์นี้คือต้องกดแล้วก็ไปอีกลิงก์หนึ่งทุกคนค่อนข้างมีความ complicated นะคะถ้าแบบไม่ได้ละเอียดจริงๆก็อาจจะมีสิทธิ์พลาดได้พอกดเข้าไปในลิงก์นี้เราถึงจะเจอว่าอ๋อเขามี condition บอกว่าคุณเอาเพลงไปใช้ฟรีได้แต่ว่า
ต้องมีการลงเครดิตให้เขาในแคปชั่น YouTube นั้นๆเครดิตก็ยาวอยู่แบบมีทั้งลิงก์นั่นลิงก์นี่ลิงก์นู่นนะคะที่ต้อง Copy ไปใส่นะคะซึ่งตรงนี้แหละที่น้องที่ตัดคลิปให้แคตตี้นะคะเขาไม่ได้เอามาให้แคตตี้ใส่เกิดเหตุว่าเราก็เลยทำผิด policy ของการใช้เพลงของบริษัทนี้ตรงนี้นะคะทุกคนแต่ทางนี้ทางนั้นมันผ่านมาแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราก็ต้องแก้ไขตรงหน้านี่แหละให้ถูกต้องนะคะอันนี้จบนะคะพอแคตตี้ได้รู้ว่ามันมี condition ตรงนี้เราก็ได้รู้ว่าโอเคมันจากแฟกต์คือเราผิดจริงๆนะคะตัด emotional ตัด cost ได้อะไรออกไปเขาก็เลยเสนอมาว่าทางเดียวที่เขาจะสามารถถอนคำร้องอันนี้ออกไปให้เราได้คือเราต้องจ่ายค่า royalty fee ให้เขาหรือว่าเป็นค่าไลเซนส์ในการใช้เพลงตรงนี้ให้เขานะคะคือเราจะไปลบคลิปลบอะไรก็คือไม่ทันแล้วเพราะว่าคลิปเรายังไงก็ถูก remove ออกไปแล้วนะคะซึ่งถ้าเราจ่ายตรงนี้ให้เขาไปเขาก็จะถอนสไตรค์นี้ให้เราแล้วก็จะคืนคลิปสู่ช่องเราใน10กว่าคลิปนี้ที่ถูก remove ถูกแบบถูก taken down อยู่อะไรนะคะคืนกลับมาค่ะเขาก็ส่งมาว่าเราใช้ทั้งหมดไปประมาณ6เพลงนะคะก็คิดมาประมาณเป็นค่าเงินต่างประเทศของบริษัทเขานะคะประมาณ100,000 กว่าบาทพี่แคตตี้โดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเพราะเราก็มีทักไปถามรุ่นน้องที่รุ่นน้องบอกว่าแม่โดนหลอกปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแคตตี้ก็เลยทำการรีเช็คค่ะก่อนที่จะทำการจ่ายเงินให้เขาไปนะคะก็เลยไลฟ์แชทอีกแล้วนะคะพร้อมเขียนอีเมลไปแล้วก็เล่าเรื่องราวย่อๆเพื่อถอนคำร้องนี้มันถูกต้องใช่ไหมคะคือถ้าเราทำอย่างนี้แล้วช่องเราจะไม่ถูกปิดใช่ไหมคือที่ต้องถาม make sure ก่อนนะเผื่อว่าเราจ่ายตรงนี้ไปแล้วสุดท้ายแล้วช่องเราก็ถูกปิดแอดเหมือนเดิมหรือเขาไม่มาถอน retraction ให้เราอะไรอย่างเงี้ย YouTube ก็เลยบอกว่าคือเขาจะไม่ได้ตอบแบบ direct แบบ yes no อย่างนั้นเขาจะตอบแบบเป็นเหมือน policy เพื่อให้เราไปคิดต่อเองทุกคนเขาก็เข้าใจว่าคือแอดมินก็ต้องตอบแบบ protect ด้วยนะคะเดี๋ยวกลายเป็นว่าตอบไปแล้วอยู่ๆ copyright เขาไม่ถอนให้เราไปตอบว่าเขาก็ไม่ได้นะคะเขาก็ตอบมาเหมือนเดิมค่ะว่าการที่จะถอนสไตรค์ก็จะมีแค่วิธีเดียวคือ copyright owner ต้องเป็นคนถอนให้เราโอเคเราก็เลยทราบแน่ชัดว่าเราต้องจ่ายเท่านั้นเราถึงจะแบบว่าสามารถถอนสไตรค์เพื่อกู้ช่องเราคืนได้นะคะก็เลยถ้าจะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายให้เร็วที่สุดค่ะก็เลยคุยเมลกลับไปหาบริษัท copyright owner อันนี้นะคะว่าเรายินดีขอจ่ายนะคะเขาก็จะส่งเป็น license agreement ในการใช้เพลงมาให้เราซึ่งยาวมากประมาณแบบ6หน้ากระดาษเป็นสัญญาทางกฎหมายของเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราก็อ่านแบบคร่าวๆแต่มันเป็นบางอย่างมันเป็นความแบบกฎหมายทุกคนที่ก็แอบแบบกลัวที่จะทรายไปมันเซ็นแบบดิจิตอลได้เลยนะคะก็แอบกลัวว่าเผื่อมันมีอะไรสอดแทรกในสัญญาหรือเปล่าหรือว่ามันมีข้อไหนที่เราต้องคอนเซิร์นต้องแบบรู้ไว้แล้วเราแบบว่าไม่งั้นพลาดในนี้แล้วเราแบบโดนอะไรอีกอะไรนะคะก็เลยติดต่อไปทางแบบที่ปรึกษาด้านกฎหมายของตี้นะคะว่าแต่ตอนนั้นก็เที่ยงคืนแล้วว่าแบบในทีมเขามีใครที่ถนัดแบบกฎหมายต่างประเทศแล้วสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ไหมนะคะปรากฏว่าคนนั้นหลับไปแล้วก็คือบอกว่าได้แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้แต่คือแบบพรุ่งนี้ไม่ได้เราแบบอยากรีบจบเพราะว่าพรุ่งนี้เราอยากจะอัพคลิปแล้วเพราะว่ากว่าเขาจะถอนกว่า YouTube จะถอนให้ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะคะสรุปว่าก็เลยขอความช่วยเหลือจากเพื่อนต่างชาตินิดนึงอะไรเงี้ยคนที่แบบว่าโตๆหน่อยนะคะก็ส่งไปให้เขาแล้วก็เกรงใจเขานะคะเราก็แบบว่าแบบช่วยสกรีนก็ได้แบบว่าแค่แบบ make sure ว่าแบบเซฟที่เราจะทรายนะอะไรเงี้ยเขาก็ดูให้ค่ะเขาบอกว่าสัญญามันก็เป็นแบบสัญญาไลเซนส์ทั่วไปที่แบบบอกว่าแบบเราไม่สามารถเอาเพลงเนี้ยของเขาไปใช้แบบในการทำให้บริษัทเขาเสื่อมเสียได้นะเช่นเอาไปประกอบคลิปโป๊หรือว่าเอาไปประกอบคลิปที่มีอะไรผิดกฎหมายยาเสพติดอะไรใดๆนะคะก็เป็นแบบเขาบอกก็เป็นแบบคอนแทคทั่วไปนะคะเราก็เลยจ่ายไปเสร็จแล้วเราก็ทำการชำระเงินเขาก็จะมีลิงก์ invoice มาให้คนก็ซึ่งเป็นแบบลิงก์ที่สามารถกดจ่ายผ่านบัตรเครดิตตัดจบแบบสะดวกสบายได้เลยนะคะแล้วก็ชำระเสร็จนะคะเขาก็ดีค่ะเขาก็ตอบกลับมาไวมากว่าเขาได้รับ full payment ของเราแล้วนะยอดเต็มอะไรนะคะเขาจะทำการส่งไปหา YouTube เพื่อถอนสไตรค์นี้ให้เรานะคะซึ่งเขาก็ส่งทันทีแล้วเขาก็แคปสกรีนช็อตมาให้เราดูหลักฐานว่าเขาส่งไปนะคะซึ่งทางนี้ทางนั้นเขาก็แจ้งว่ามันจะอยู่ที่ YouTube ด้วยว่า YouTube จะถอนให้เมื่อไหร่นะคะโอเคก็ thank you ขอบคุณเขามากเลยแบบว่าที่แบบว่าช่วยตรงนี้อะไรนะคะซึ่งไอ้เงินที่เสียไปมันก็เป็นเงินที่เป็นความผิดเราจริงๆแต่จากนั้นก็ช่วยตัวเองเพิ่มอีกหน่อยค่ะโดยการเมลไปหา YouTube คนที่เราคอนแทคเรื่องนี้กันมาก่อนอันนี้อีกรอบหนึ่งว่าโอเคไอได้แบบว่าจ่าย payment ไปแล้วนะยังไงถ้าเกิดว่าแบบอยู่ได้ดูเรื่องนี้หรืออะไรก็ฝากติดตามให้ไอหน่อยเพราะว่าไอก็แบบว่าพรุ่งนี้มี schedule ที่นัดกับผู้ติดตามไว้ว่าอยากรีบอัพคลิปอะไรนะขอความช่วยเหลือเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตี 1 กว่าก็กลับ
บ้านนะคะแล้วก็จริงๆมาทำต่อที่บ้านด้วยทุกคนพี่ไดฟ์ก็ตามใหญ่เลยว่าแบบขึ้นไปนอนได้แล้วค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้ที่บอกไม่ได้ถ้ามันไม่จบนอนไม่หลับต้องขอทำให้จบต้องขอแก้ไขปัญหานี้ให้จบเนี่ยค่ะสุดท้ายมันก็จบลงนะคะก็เหลือแค่รอเวลาที่เขาเนี่ยจะ unlock YouTube ให้เรานะคะคติก็ไปนอนตื่นเช้ามาไปทำงานต่อไป casting โมเดลใช่ไหมคะก็ระหว่างนั้นที่ต้องอัพคลิปประมาณบ่าย 2 บ่าย 3ก็อัพคลิปได้แล้วนะคะช่องของติ๊กก็ถูกถอนสไตล์ออกไปอันนึงเหลือ2เพราะเหมือนเขาต้องใช้ระยะเวลาในการถอนแต่ละอันพอมันถอนเหลือ2แล้วก็สามารถกลับมาอัพโหลดตามปกติได้แล้วนะคะก็อัพโหลดคลิปได้ทันเวลาแบบตามนัดที่นัดกับคนชาว subscribe followers ของอาร์ตี้ไว้ได้นะคะก็โอเคจบนะคะทั้งหมดเกิดขึ้นและจบลงภายใน6ชั่วโมงนะคะทุกคนนี่นะคะรีวิวความรู้สึกค่ะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าถามว่าเสียดายเงินมันก็เสียดายนะทุกคนเงิน100,000ก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆเนาะแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะมันก็ทำอะไรได้มันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็มีแค่แบบจ่ายกับไม่จ่ายแล้วก็ต้องเหมือนแบบ accept ในข้อผิดพลาดของเราตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่คัตตี้แบบว่าได้มากับเรื่องนี้นะคะที่เหนือกว่าเสียเงินอ่ะคือคัตตี้ได้ประสบการณ์ตรงนี้นะคะทุกคนซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราต้องรอบคอบกับเรื่องเหล่านี้มากขึ้นนะในด้าน copyright ทางการใช้ในสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะคัตตี้ก็มีการแจ้งไปหาคนตัดคลิปของคัตตี้นะคะน้องๆทั้งหมดว่าคัตตี้โดนเรื่องนี้อยู่นะเวลาเขาตัดอะไรให้คัตตี้เดี๋ยวช่วยแบบดูตรงนี้ให้แบบให้เคลียร์ด้วยนะคะเสร็จคัตตี้ก็มีการไปสมัครเพิ่มนะคะเป็นเหมือนแบบเว็บเพลงนะคะที่เป็นแบบใช้ลิขสิทธิ์เพลงรายปีนะคะซึ่งตกประมาณปีละ 8,000 บาทเองอะทุกคนเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเนาะถ้าเราแบบเราไล่สมัครอันนี้แล้วเราเอา user name password เนี่ยไว้ให้กับคนตัดคลิปของเราคอยใช้เนี่ยมันก็จะแบบเซฟขึ้นเพราะว่ามันจะพ่วงกับช่องของเรามันจะพ่วงกับ user account ของช่องของเราอะและเป็นรายปีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนซึ่งจริงๆว่าการทำอย่างเงี้ยมันก็ complicated กว่ามันก็แบบว่าซับซ้อนกว่าต้องมานั่งสมัครต้องมาอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำเหนื่อยตั้งแต่ตอนแรกอะมันก็อาจจะทำให้หลังจากนั้นสบายไปยาวๆนี่นะคะอันนี้ก็เป็นบทเรียนของแคตตี้ที่อยากมาแชร์ให้ทุกคนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เพลงมันก็มีเรื่องรูปภาพใดๆด้วยนะคะก็อยากจะแบบเตือนเพิ่มอีกนิดนึงสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจออนไลน์นะคะทุกคนการที่เราไปรับของมาขายแล้วเราเอารูปของร้านอื่นแบรนด์อื่นไปใช้ขายของของเราอันนี้มันมีอยู่ในกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์อยู่แล้วก็สามารถฟ้องได้จริงผิดกฎหมายได้จริงนะคะเราต้องคอยรับรู้เรื่องนี้และระวังตัวเองค่ะวันหนึ่งถ้าเราโดนฟ้องโดนดำเนินคดีมาเราจะไปบอกเจ้าของลิขสิทธิ์ว่าหนูไม่รู้ค่ะเขาส่งมาหนูก็ใช้หรือว่าทำไมพี่ไม่มาเตือนหนูก่อนเราจะพูดคำนั้นไม่ได้อย่างที่คัตตี้คุยกับ copyright owner คัตตี้สามารถพูดได้ไหมคะว่าไม่รู้ค่ะช่วยแบบยกโทษให้ได้ไหมคะหรือว่าแบบทำไมคุณไม่มาเตือนเราก่อนอะไรเงี้ยถ้าเราพูดคำนั้นไปเขาคงแบบเฮ้ย mindset เรามันยังไงเราเองอะที่เป็นคนที่ต้อง aware และระวังตัวเองในเรื่องไม่ให้ไปละเมิดคนอื่นไม่ใช่เราจะโยนเป็นหน้าที่เจ้าของลิขสิทธิ์ว่าต้องไปคอยตักเตือนคุณเขาก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นที่สำคัญเราจะไปยก emotion ยกความแบบหนูไม่รู้ค่ะช่วยหนูด้วยคัตตี้จะบอกเขาได้ไหมคะว่าไม่รู้จริงๆช่วยด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีขายของไม่ดีเลยค่ะโควิดไปพูดอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ฟังนะคะเพราะว่าเขาก็ต้องดูที่แฟกต์ไม่ใช่ emotion คือ emotional ใครๆก็พูดได้โควิดก็เดือดร้อนกันทั้งโลกแต่เราอะต้องเป็นคนที่คอย educate ตัวเองตลอดเวลาเพื่อให้เราเนี่ยไม่ไปละเมิดใครแต่ถ้าเราพลาดขึ้นมาเราก็ต้องรับผิดชอบในการกระทำของเราทุกอย่างมันมีคอสแรงกายแรงใจประสบการณ์แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะฉะนั้นคัตตี้เข้าใจตรงนี้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาใจร้ายหรืออะไรเลยเพราะมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราจะต้องทำนะคะทุกคนโอเคค่ะจบแล้วกับประสบการณ์กู้ช่อง YouTube นะคะถ้าใครดูคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีใครเคยแบบว่าเจอเหตุการณ์อย่างนี้แบบแคตตี้แล้วมีโซลูชันที่ดีกว่านะคะก็เขียนคอมเมนต์แชร์กันข้างล่างนี้ได้นะคะทุกคนสามารถมาแชร์เรื่องราวได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์เนาะให้กับผู้ติดตามที่ดูคลิปนี้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คัตตี้ด้วยนะคะไปแล้วไปไลฟ์ขายของก่อนครับ